ยามพบค่ำในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบบ้านเรือนของชาวบ้านถูกปกคลุมด้วยแสงสีส้มจากตะเกียงน้ำมันแต่ไม่นานนักแสงเหล่านั้นก็มอดดับลงพร้อมกับน้ำมันในตะเกียงที่เหือดแห้งไปไม่ต่างอะไรกับทุกสรรพชีวิตที่ต้องดับลงไปเช่นเดียวกันแต่ทันทีที่แสงสลัวนั้นดับลงบริเวณเล้าไก่ของตาโยงกลับมีเงาร่างหนึ่งยืนทะมึนอยู่ทันใดนั้นก็มีเสียงไก่ร้องออกมาด้วยความตกใจปลุกให้ตาโยงตื่นขึ้นจากการหลับไหลไอ้ห่าเอ้ยคุณจะหลับจะนอนตาโยงคว้าเอาปืนลูกซองพร้อมกับถือตะเกียงเจ้าพายุออกมายืนอยู่ลานหน้าบ้านด้วยความงัวเงียสายตากระจ่องเขม็งไปที่บริเวณเล้าไก่ที่ตอนนี้เสียงได้เงียบลงไปแล้วแต่เมื่อตาโยงเดินไปเห็นก็ถึงกับต้องมือไม้อ่อนขาสั่นภาพด้วยความกลัวเพราะสิ่งที่ตาโยงเห็นนั้นก็คือร่างของคนที่กำลังนั่งแทะกินเศษไก่อยู่ปอบนั่นมันตะเปียนนี่นะปอบตะเปียนหันมาแสยะยิ้มให้กับตาโยงทันใดนั้นตาโยงก็ซัดปืนลูกซองในมือออกไปด้วยความกลัวแต่ถึงแม้ว่าตาโยงจะยิงออกไปด้วยความกลัวจึงไม่ได้เล็งให้ดีก่อนทว่าด้วยระยะเผาขนเช่นนี้ก็ไม่น่าที่จะพลาดเป้าไปได้แต่น่าจะเป็นเพราะอำนาจของอาคมอะไรบางอย่างจึงทำให้กระสุนของตาโยงไม่โดนปอบตาเปลี่ยนเลยแม้แต่น้อยปืนไม่ได้ผลในคราวนี้ความกลัวของตาโยงขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของสมองสวนทางกับใจที่ไหลไปอยู่ที่ตาตุ่มขาที่เคยแข็งแรงกลับก้าวไม่ออกเอาซะดื้อๆทันใดนั้นก็มีร่างของชายชราชุดขาวเดินเข้ามาอยู่ที่ด้านหลังของตาโยงไม่ต้องกลัวมีข้าอยู่ที่นี่ไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้ปอบตะเปลี่ยนเห็นชีปะขาวยืนอยู่ตรงหน้าก็ไม่รอช้ารีบพุ่งเข้าโจมตีทันทีแต่เพียงแค่แตะต้องร่างของชีปะขาวมันกลับถูกพลังบางอย่างพลักกระเด็นออกไปอย่างแรงเหมือนกับมีโล่บางๆถูกกางขึ้นป้องกันเอาไว้ชีปะขาวยืนนิ่งและท่องมนต์คาถาอย่างเงียบๆจากนั้นมีดโปร่งแสงเล่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในอากาศคงมีดสะท้อนแสงไปทั่วก่อนที่ชีปะขาวจะเวียงมีดนั้นไปปักลงกลางตัวปอบตะเปลี่ยนผีปอบร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับชีปะขาวขอบคุณท่านมากว่าแต่ท่านเป็นใครกันหรือเราคือพระปัจเจกพุทธะอุบัติมาเพื่อนำเวนยสัตว์ออกจากกองทุกข์เมื่อกล่าวจบร่างของชีปะขาวก็ค่อยๆหายตัวไปทำเอาตาโยงถึงกับซุดลงไปกราบอยู่กับพื้นเพราะศรัทธาในอิทธิปาฏิหาริย์ของชีปะขาวผู้นั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นบรรดาชาวบ้านต่างพูดคุยกันถึงเรื่องเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าบ้านของตนนั้นก็ถูกปอบเข้ามากินสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นเดียวกันใช่แล้วล่ะบ้านข้าก็โดนพูดแล้วก็ยังแค้นไม่หายไอ้เจ้าเด็ดไก่ชนลูกหลักของข้าถูกมันกินไปต่อหน้าต่อตาบ้านข้าก็เหมือนกันแล้วข้าก็เห็นหน้ามันด้วยตอนแรกก็ตกใจไม่นึกว่าตาเปลี่ยนจะเป็นปอบนี่ดีนะที่มีชีปะขาวมาช่วยข้าไม่งั้นข้าก็คงเสร็จมันไปอีกคนขนาดปืนลูกซองจ่อยิงมันใกล้ๆมันยังไม่เป็นอะไรเลยทันใดนั้นก็มีเด็กชายวัยกำลังซุกซนวิ่งเข้ามาหาตาโยงด้วยความกระตือรือร้นพร้อมกับตะโกนบอกว่าลุงที่ชายป่ามีคนชุดขาวกำลังนั่งสมาธิอยู่ชายป่าตรงไหนของเองวะไอ้แกละอะแฮมคือผมวิ่งมาไกลนะลุงทั้งหิวน้ำทั้งหิวขนมเดี๋ยวข้าซื้อให้ถ้างั้นก็แยกย้ายกันตรงนี้เลยละกันได้เรื่องยังไงเดี๋ยวข้ามาเล่าให้ฟังไปไอ้แกละรีบไปเร็วๆเข้าเดี๋ยวชีปะขาวท่านจะย้ายที่ไปที่อื่นแล้วจะหาไม่เจอ
จากนั้นเด็กน้อยก็นำตาโยงมาถึงบริเวณที่ชีปะขาวนั้นนั่งจำศีลอยู่ตาโยงจึงมองไปตามมือที่เด็กน้อยนั้นชี้ไปก็พบกับชีปะขาวที่ตนเองเจอเมื่อคืนนั้นกำลังนั่งสมาธิเข้ากรรมฐานอยู่ตาโยงจึงเข้าไปหาด้วยความนอบน้อมส่วนชีปะขาวก็ส่งยิ้มเมตตามาให้แล้วชีปะขาวก็แสดงธรรมให้ตาโยงฟังเมื่อเจ้านับถือข้าผู้อุบัติมาเพื่อโปรดสัตว์โลกแล้วบาปกรรมที่เจ้าเคยกระทำมาข้านั้นจะลบล้างให้แล้วก็ไปบอกพวกชาวบ้านด้วยล่ะถ้าใครอยากพ้นทุกข์ก็ให้มาหาข้าแล้วก็บรรดาเนื้อสัตว์นั้นไม่ต้องเอามาเพราะข้าไม่กินมันเป็นการเบียดเบียนสรรพสัตว์ในโลกตาโยงได้ฟังก็เริ่มคล้อยตามประกอบกับอิทธิฤทธิ์ที่ชีปะขาวแสดงให้ดูก็ยิ่งทำให้ตาโยงคล้อยตามเข้าไปใหญ่แต่หารู้ไม่ว่าคำสอนแต่ละคำนั้นที่เหมือนว่าจะฟังดูดีมีเหตุผลกลับขัดกับหลักการของพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นแล้วตาโยงก็ได้ไปเผยแพร่คำสอนที่ต่อๆกันไปจนในที่สุดชีปะขาวก็ได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้านและเปลี่ยนคำเรียกจากชีปะขาวเป็นพระปัจเจกแทนเหตุการณ์ก็ได้ดำเนินไปเช่นนี้แต่แล้วไม่นานนักก็มีชายคนหนึ่งรีบวิ่งมาหาพระปัจเจกพร้อมกับขอร้องอ้อนวอนให้ช่วยลูกชายของตนท่านพระปัจเจกโปรดช่วยเจ้าแกะลูกข้าด้วยเถิดจู่ๆมันก็ชักน้ำลายฟูมปากหาหมอกินยาหลายหม้อก็ไม่ดีขึ้นเลยมีแต่ทรงกับซูดพระปัจเจกจ้องมองพ่อของแกะด้วยสายตาเย็นชาก่อนที่จะหลับตาลงทำสมาธิไม่นานนักก็ลืมตาขึ้นพร้อมกับบอกพ่อของเจ้าแกะไปว่าเจ้าแกะไม่รอดแล้วละแต่ไม่ต้องห่วงข้าจะนำดวงวิญญาณนั้นไปสู่สุคติให้เองพ่อของเจ้าแกะได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับปล่อยโฮออกมาแล้วก็เดินคอตกกลับบ้านไปแต่ระหว่างทางกลับบ้านนั้นก็บังเอิญไปเจอกับพระรูปหนึ่งปักกลดอยู่ที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้านในตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเพราะใจหมดอะไรตายอยากแต่ก็เหมือนกับมีอะไรมาดลจิตดลใจให้เข้าไปหาพระธุดงค์รูปนั้นเจริญพรโยมเป็นอะไรมาหรือสีหน้าไม่สู้ดีเลยลูกผม เอาละโยมไม่ต้องเล่าแล้วเอาพระนี่ไปแช่ในน้ำอธิษฐานขอบารมีพระโพธิสัตว์แล้วก็ให้ลูกโยมดื่มนะเมื่อกลับไปถึงบ้านพ่อเจ้าแกะก็รีบนำพระแช่น้ำมนต์แล้วก็อธิษฐานจิตตามที่หลวงปู่ดูบอกก่อนที่จะให้เจ้าแกะดื่มน้ำมนต์นั้นจากนั้นไม่นานนักเจ้าแกะก็ตื่นลืมตาขึ้นมาอีกครั้งอย่างน่าอัศจรรย์และเหตุการณ์นี้ก็ได้แพร่สะพัดไปถึงหูของพระปัจเจกว่ามีพระสงฆ์ชราองค์หนึ่งชื่อว่าหลวงปู่ดูสามารถรักษาเจ้าแกะให้หายจากอาการป่วยปางตายได้ด้วยความอับอายและความโกรธที่ตนนั้นเป็นถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่กลับไม่สามารถช่วยเจ้าแกะได้พระปัจเจกเลยเดินทางไปยังป่าช้าท้ายหมู่บ้านในขณะนั้นหลวงปู่ดูกำลังเดินจงกรมอยู่รอบๆกฎของท่านร่างของท่านนั้นสงบเหมือนหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงขณะที่ชีปะขาวผู้หลงผิดในธรรมเข้ามาใกล้ท่านด้วยความมั่นใจในอำนาจและตบะที่ตนเองสะสมไว้ชีปะขาวมั่นใจว่าเขาคือพระปัจเจกพุทธเจ้าและตนเองสามารถทำลายทุกสิ่งได้ด้วยพลังตบะเดชะของตนไปจะไปไหนก็ไปหมู่บ้านนี้เขานับถือแต่ข้าแล้วโยมเป็นใครหรือข้าคือพระปัจเจกพุทธเจ้ายังไงล่ะพระสงฆ์ธรรมดาเช่นเจ้าได้ยินแล้วก็รีบไปซะจะเป็นไปได้อย่างไรโยมพระพุทธศาสนายังคงดำรงอยู่พระปัจเจกพุทธเจ้าย่อมไม่อุบัติขึ้นมาในภัทรกัปนี้โยมถูกวิปัสสนูกิเลสหลอกเอาแล้วล่ะชีปะขาวได้ฟังคำของหลวงปู่ดูก็ยิ่งโกรธจัดจึงยกมือขึ้นท่องคาถาภาวนาและทันใดนั้นพลังงานมหาศาลก็ระเบิดออกมาจากร่างของตนทำให้พื้นดินรอบๆด้านสั่นสะเทือน
ลมพายุโหมพัดแรงจนทำให้ต้นไม้หักล้มแต่หลวงปู่ดูท่านก็ยังคงยืนนิ่งสงบด้วยท่าทีไม่หวั่นไหวโยมเข้าใจผิดแล้วพลังอำนาจที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่การแสดงอภินิหารภายนอกแต่คือการเข้าใจและปฏิบัติตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่างหากชีพขาวผู้เชื่อมั่นในตบะของตนเองและไม่ยอมรับคำสอนของหลวงปู่จึงเร่งเร้าพลังในการโจมตีครั้งใหญ่พลังที่แผ่กระจายออกมาในอากาศเหมือนจะทำลายทุกสิ่งไม่ให้หลงเหลือสัพเพทุกขาวิญญาณาสิ่งมีชีวิตทั้งปวงย่อมมีทุกข์หลวงปู่ดูยกมือขึ้นและท่องพระสูตรด้วยความสงบและมั่นคงทันใดนั้นพลังที่โจมตีมาจากชีพขาวก็หยุดชะงักแล้วกับถูกอำนาจของธรรมะยับยั้งเอาไว้ชีพขาวพยายามบังคับพลังตนเองให้แผ่ขยายออกมาอีกครั้งแต่ก็พบว่าพลังของตนนั้นไม่สามารถทำอะไรได้พลังอภิญญาของข้าทำไมมันไม่ได้ผลเป็นไม่ได้ยังไงการใช้พลังอย่างผิดทางไม่สามารถนำไปสู่การหลุดพ้นได้แต่ข้าสามารถใช้ฤทธิ์ของข้าบันดาลให้ผู้คนที่หันมานับถือข้ามีความสุขได้ความทุกข์เป็นเครื่องมือในการฝึกฝนและการเรียนรู้โดยเราควรใช้ความทุกข์เป็นครูในการพัฒนาฝึกจิตแทนที่จะหลีกเลี่ยงหรือหนีจากมันความทุกข์จะทำให้เราเข้าใจธรรมะมากขึ้นและเรียนรู้ที่จะปล่อยวางในขณะที่หลวงปู่ดูกำลังเทศนาสั่งสอนชีพขาวก็รู้สึกเหมือนกับพลังของตนเองกำลังหายไปทุกทีไม่มั่นคงเป็นนิจนิรันดร์เหมือนกับเมื่อก่อนจนกระทั่งรู้สึกได้ถึงความอ่อนแอและความสิ้นหวังในจิตใจที่ผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากคิดว่าตนนั้นได้ดับกิเลสในใจไปหมดแล้วในที่สุดชีพขาวก็ยอมรับความจริงในธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านพูดถูกข้าเข้าใจแล้วข้าหลงผิดไปจริงๆทุกคนสามารถหลงผิดได้แต่การยอมรับความจริงและเดินไปตามทางของธรรมะนั้นคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ชีพขาวพยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนจะยกมือไหว้หลวงปู่ดูด้วยความนอบน้อมขอท่านโปรดชี้ทางให้ข้าด้วยข้าไม่อยากหลงผิดอีกต่อไปธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้เราละเว้นจากการหลงยึดมั่นในตัวตนและพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์จากกิเลสการหลุดพ้นจากทุกข์ต้องเริ่มจากการเข้าใจความจริงในธรรมชาติของจิตสุดท้ายก็จะเข้าใจว่าไม่มีอะไรควรให้ยึดมั่นถือมั่นในขณะที่เสียงของหลวงปู่ดูยังคงดังก้องอยู่ในอากาศจู่ๆก็มีพลังที่แฝงตัวมาในความมืดมันก็คือผีนายเวรผู้เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของชีพขาวในอดีตที่รอคอยโอกาสในการล้างแค้นจึงได้ใช้จังหวะนี้หมดฤทธิ์แล้วสินะถึงเวลาต้องชดใช้กรรมของเจ้าแล้วอาตมากำลังเทศนาธรรมโยมพอที่จะละเว้นไปก่อนได้หรือไม่ละเว้นอย่างนั้นเหรอหากท่านรู้ว่าในอดีตชาติข้าโดนมันกระทำมาอย่างไรอยากจะรู้นักว่าถ้าเป็นท่านจะยอมละเว้นมันหรือไม่อดีตนั้นล่วงมาแล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ขอโยมอโหสิกรรมให้กับท่านผู้นี้เถอะถือว่าอาตมาขอบิณฑบาตอโหสิกรรมข้าไม่มีวันทันใดนั้นผีนายเวรก็พุ่งเข้าหาชีพขาวในทันทีพร้อมกับนั่งทับร่างเอาไว้สองมือกดลัดไปที่คอของชีพขาวทำให้ไม่สามารถหายใจได้จึงดิ้นรนด้วยความทรมานแม้ว่าร่างกายจะแสดงออกมาแบบนั้นตามธรรมชาติแต่ใจของชีพขาวกลับปล่อยวางพร้อมเอาความตายแลกกับการชดใช้กรรมยังไม่ถึงเวลาตายของโยมหรอกครั้งนี้อาตมาจะช่วยเองนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์
สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ หลวงปู่ดูเริ่มสวดพระมหาจักรพรรดิด้วยเสียงอันสงบและหนักแน่นคาถานี้ไม่ได้มีเพียงความศักดิ์สิทธิ์แต่ยังมีพลังงานที่สามารถปรับเปลี่ยนภพภูมิของผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจกรรมให้หลุดพ้นจากความทุกข์และหากมีบุญมากพอก็สามารถเปลี่ยนภพภูมิได้ผีนายเวรรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตนหลังจากรับฟังพระคาถานี้ความแค้นที่สั่งสมมาในจิตอยู่ๆก็สลายหายไปในที่สุดก็ถูกดึงเข้าสู่ภพภูมิที่ดีกว่าด้วยพลังอำนาจของพระคาถามหาจักรพรรดิเอาละโยมหมดเคราะห์หมดโศกแล้วต่อไปก็ขอให้เจริญในธรรมเอาให้สิ้นภพสิ้นชาติกันในภพชาตินี้นะโยมจากนั้นหลวงปู่ดูก็ออกจาริกแสวงบุญต่อไปส่วนชีพขาวก็เลือกที่จะเจริญรอยตามหลวงปู่ดูอุทิศตนให้กับการสอนธรรมะเพื่อให้ผู้คนพบกับความสงบสุขและความหลุดพ้นจากทุกข์เช่นเดียวกับที่ตนเองได้เจอ